แล้วถ้าหลัก morality ของเรามันย้วยมันยานมันพังแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเกณฑ์ไหนมันคือเกณฑ์ที่มันดีพอที่หลังจากที่เราตายจากโลกนี้ไปเนี่ยเราจะไปสู่ destiny ที่เป็น destiny ที่ดีทุกศาสนาพูดเหมือนกันหมดครับพูดกันอยู่2 เรื่องที่มันเหมือนกันเรื่องแรกคือมีนรกสวรรค์ชีวิตไม่จบแค่นี้2สวรรค์ไปยากโคกไปยากเหี้ยมยากมากบางศาสนาเนี่ยต้องในช่วงฤดูศักดิ์สิทธิ์ของเขานะเป็นลัทธิหรืออะไรนะครับภรรยาอยู่บ้านเนี่ยต้องปิดหน้านะไม่ให้สามีเห็นหน้าเดี๋ยวสามีมีลมทางเพศด้วยและไม่บริสุทธิ์บางอย่างก็ต้องทิ้งคนที่คุณรักเพื่ออยู่นอกสังคมเพื่อที่ต้องการไม่มีความรู้สึกใดๆก็ตามเพื่อวันหนึ่งตายไปแล้วจะได้หลุดพ้นอยู่ในที่ที่ดีทุกคนนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นแบ็คกราวด์ยังไงแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเลือกได้นะครับจากโลกนี้ไปมีอยู่2 ที่นรกกับสวรรค์เลือกอะไรครับมีใครชอบนรกไหมครับมันดีร้อนชอบซาดิสมีน้ำคนนะครับมีนรกกับมีสวรรค์และทุกๆศาสนาถึงแม้จะสอนบางคนเนี่ยชอบบอกผมแบบนี้ศาสนาด้วยเริ่มต้นมาเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกันหรอกเองเข้าโบสถ์ฉันเข้าวัดฉันไปมัสยิดไม่สุเหร่าปลายทางก็อยู่ที่เดียวกันทำไม่ค่อยเหมือนกันบนโลกแต่ปลายทางอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่ผมว่าตรงกันข้ามศาสนานะครับสอนให้คนทำดีคล้ายๆกันให้ถือบริสุทธิ์เหมือนกันแต่ปลายทางนั้นอยู่คนละที่ถ้าเป็นพราหมณ์หรือเป็นทางฮินดูเนี่ยเขาจะคนตายไปเนี่ยจะไปอยู่เป็นม็อกชาไม่ที่มันเป็นช็อกโกแลตผสมกับกาแฟฮะไม่ใช่นะม็อกค่านะฮะในม็อกชาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นที่เทพสามารถจุติได้แต่ว่าถ้าเป็นทางบ้านเราก็คือก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นทางพี่น้องมุสลิมก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตเนี่ยคุณต้องถือตัวเองให้บริสุทธิ์สุดๆเลยนะแต่สุดท้ายถ้าคุณจากโลกนี้ไปเนี่ยบาปที่คุณทำเนี่ยคุณก็ต้องถูกพิพากษาก่อนถึงจะขึ้นไปอยู่กับพระเจ้าของเขาได้ถ้าเป็นทางคริสเตียนพระเจ้ารักคนบาปและอยากได้คนบาปคืนส่งพระเยซูคริสต์มาตายไถ่บาปเพื่อให้คนบาปรับการให้อภัยและได้มีสิทธิ์ที่จะมีบ้านอยู่ในสวรรค์ทุกศาสนามีปลายทางที่ไม่เหมือนกันแต่คีย์ที่ทำให้ทุกศาสนานั้นเชื่อคล้ายๆกันปฏิบัติคล้ายๆกันสรุปมาแค่นี้ครับขมวดประเด็นแค่นี้เลยออริจินหรือผู้สร้างเราเนี่ยนะครับถ้าเรารู้ที่มาเราก็รู้ที่ไปถ้าเราไม่รู้ที่มาเราก็ไม่รู้ที่ไปถ้าเราไม่มีที่มาเราก็ไม่มีที่ไปกระโดดขึ้นแท็กซี่ไปไหนไม่รู้อ้าวแล้วมึงมาจากไหนกูไม่รู้แท็กซี่มันถีบลงมาเรามาจากไหนเรามาจากการระเบิดแล้วจะไปไหนทีนี้แต่ถ้าคุณศึกษาหลักการในพระคัมภีร์โทราในพระคัมภีร์ไบเบิลพระเจ้าบอกตั้งแต่ม้วนแรกเลยว่าพระเจ้าสร้างเรามาเป็นออริจินและพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างเรามาอย่างมีคุณค่ามีมีนิ่งและพระเจ้าสร้างเรามาแล้วให้เกณฑ์หลักศีลธรรมมาตรฐานที่เป๊ะคนห้ามมีกับสัตว์ห้ามรักร่วมเพศห้ามนู่นนี่นั่นคือพระเจ้าบอกมาอยู่แล้วให้เคารพพ่อแม่เคารพบิดามารดาทำตามนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้มีเดสตินีก็คือได้ไปอยู่คืนกับพระองค์และตั้งแต่มีพงศ์พันธุ์มนุษย์มาเนี่ยนะครับผมจะขมวดเลยนะครับตั้งแต่มีพงศ์พันธุ์มนุษย์มาเนี่ยสร้างมาแล้วพระเจ้าก็เสียใจที่มนุษย์นั้นกบฏต่อพระเจ้ามนุษย์เองก็ล้มลงในความบาปแล้วก็เย่อหยิ่งยโสทำบาปได้มาพระเจ้าก็ตามส่งผู้เผยพระชนะโหราจารย์มาบอกอย่าทำแบบนี้เตือนเท่าไหร่ก็กบฏเตือนเท่าไหร่ก็กล่าวไอ้ลูกเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เอาแล้วเพราะยิ่งฉลาดปุ๊บมีความรู้ยิ่งผลักพระเจ้าออกไปพระเจ้าบอกว่าไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเอาน้ำมาล้างโลกในตอนที่เป็นยุคโนอาห์แล้วเอาคนที่บริสุทธิ์ที่สุดรักพระเจ้าที่สุดพงพันธุ์ออกมามีหลานมีเหลนปุ๊บทำบาปไปแล้วร่วมประเวณีอีกแล้วทำผิดอีกแล้วแล้วก็ 2,000 5,000 คน10,000 คน100,000 คนเป็นล้านอีกแล้วแล้วก็บาปทั่ว
มีครั้งหนึ่งมนุษย์เนี่ยนะครับพระเจ้าเตือนอยู่ประมาณ500 ปีบอกให้ปิดซ่องซะอย่าร่วมประเวณีในเมืองนั้นชื่อว่าโสโดมโกโมราเป็นยังไงรู้ไหมครับคือพี่น้องทุกคนเนี่ยเดินแก้ผ้ากันในเมืองเจอใครปุ๊บเอากันได้เลยชั่วขนาดนี้พระเจ้าเตือน500 ปีคนไม่ฟังพระเจ้าบอกไม่ไหวแล้วอะเพราะถ้าคนแบบนี้มันก็มีลูกหลานที่มันแย่ถูกไหมลูกหลานก็ต้องสอนให้ทำแบบเดียวกันก็ทำแบบเดียวกันแล้วพงมันพังพระเจ้าส่งไฟลงมาเผาน้ำท่วมแล้วไฟเผาแล้วก็ยังบาปเหมือนเดิมจนมาในยุคที่ถูกเขียนในพระธรรมอพยพนะครับมีชายคนหนึ่งชื่อโมเสสมีใครรู้จักโมเสสบ้างครับโมเสสคอนเนคกับพระเจ้าติดต่อกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าบอกโมเสสว่าโมเสสเอ๋ยเราให้บัญญัติกับเจ้าจากผู้สร้างจากออริจินถ้าเจ้าให้คนของเจ้าทำได้เดสตินีเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกับเราจะได้กลับมาอยู่ในบ้านของเราเพราะเราบริสุทธิ์ถ้าเจ้ามีบาปเจ้าเข้าบ้านเราไม่ได้เพราะเราบริสุทธิ์คนก็ทำกันไม่ได้จนพระเจ้าบอกว่างี้แล้วกันเมื่อเจ้าทำบาปเนี่ยเจ้าให้นำสัตว์ที่บริสุทธิ์สัตว์ที่ห้ามมีตำหนิสมมติคุณเลี้ยงวัวอยู่ 1,000 ตัวคุณต้องเอาวัวตัวที่ดีที่สุดไม่ใช่เอาขาเป๋1ข้างมาถวายพระเจ้านกพิราบไม่ใช่แบบเป็นโรคเลื้อนมาคือต้องเอาสัตว์ที่ดีที่สุดมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบบาปอะไรบางอย่างต้องพินาศเมื่อเกิดการทำบาปอะไรบางอย่างต้องตายเพื่อให้คนอีกคนหนึ่งได้มีชีวิตอยู่ต่อไปนี่คือกฎที่จักรวาลและพระเจ้าให้มาเดี๋ยวผมจะลงลึกอีกนิดนึงนะครับโมเสสก็เลยนำสัตว์พวกนี้นะครับมาถวายเป็นเครื่องบูชาล่วงประเวณีนกพิราบมาคือคนก็แห่เอาสัตว์มานะครับแห่มาแล้วทำแบบนี้มาตั้งแต่ยุคก่อนแบบหลายพันปีแล้วเราไปเช็คตามประวัติวัฒนธรรมหรือว่ารากเหง้าของเผ่าต่างๆทั่วโลกที่เนปาลก็มีเทศกาลเชือดแพะเชือดแกะไม่รู้ว่ามาจากไหนที่ฝั่งแอฟริกาก็มีเทศกาลบูชาเอาสัตว์มาเชือดเหมือนกันผมจะขออธิบาย2 ประเด็นเพื่อคนงงประเด็นแรกทำไมอะไรบางอย่างต้องตายประเด็นที่2ทำไมเราต้องชำระล้างให้บริสุทธิ์ถึงกลับไปมีเดสตินีกับพระเจ้าได้1ก่อนเชื่อไหมครับพี่น้องอะไรบางอย่างต้องตายเพื่อวันนี้ท่านจะได้มีชีวิตเชื่อไหมครับเชื่อไหมครับวันนี้คุณกินกุ้งต้องตายไหมครับพี่หนูกินกุ้งเป็นเลยกุ้งเต้นแต่หนูเคี้ยวเข้าไปมันต้องตายก่อนถึงจะเป็นโปรตีนได้หนูกินแซลมอนดิบพี่มันก็ต้องตายก่อนหนูไม่กินสัตว์พี่หนูกินพืชหนูเด็ดผักบุ้งมาผักบุ้งก็ต้องตายเซลล์ผมต้องตายเซลล์ผมใหม่ถึงจะได้ขึ้นเซลล์ผิวต้องตายเซลล์ผิวใหม่จะได้ผัดเวลาปลูกพืชนั้นพืชเวลาเมล็ดปลูกลงไปเมล็ดพืชมันต้องกระเทาะแล้วมันต้องตายกับตัวเองรากมันเลื้อยมามีชีวิตได้แต่เมล็ดต้องยอมตายอะไรบางอย่างต้องตายเพื่ออะไรบางอย่างจะได้มีชีวิตฉันใดฉันนั้นฝ่ายกายภาพฉันใดฝ่ายจิตวิญญาณบาปหรือบุญก็ฉันนั้นเราต้องตายในนรกบึงไฟนะครับรับโทษบาปเวรกรรมชีวิตมนุษย์ล้วนเวียนว่ายตายเกิดหาความถูกที่แท้จริงไม่ได้เกิดเป็นยุงให้เขาตบ1 ชาติเกิดเป็นหมูให้เขากินปอกอยู่บนบางต่อกลับไปเกิดเป็นสเต็กเนื้อสุดท้ายกลับมาเกิดเป็นยาคูทำหน้าที่ย่อยอาหารย่อยไปย่อยมาสุดท้ายกินสัตว์กลับมาเกิดเป็นคนสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมข้อ 1ห้ามฆ่าสัตว์ถ้ายุ่งกันเราก็ข้อ 2ห้ามลักทรัพย์ถ้าเพื่อหลับเราก็ทำเหมือนเดิมรู้หมดมันมีใครไม่เคยทำบาปมันก็มันไม่มีทางอื่นนะพระเยซูเลยจำเป็นต้องลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อเป็น final sacrifice ไถ่เราพี่ทำไมมันต้องยากเย็นขนาดนี้เลยวะมันซับซ้อนจังเลยวะเอาจริงมาน้องทุกอย่างมันซับซ้อนหมดแหละเพราะมันมาจากทางพระเจ้าเอาจริงไม่ต้องทางพระเจ้าก็ได้มันซับซ้อนหมดแหละจริงปะสมมติไงผมพูดอย่างเงี้ยเก้าอี้ตัวเนี้ยสมมติเก้าอี้ตัวเนี้ยที่ผมมองอยู่เนี่ยถ้ามองว่ามันซิมเพิลก็แค่เก้าอี้มาวางถูกไหมครับแต่ถ้าผมมองให้มันซับซ้อนเก้าอี้ตัวนี้ทำจากหนังที่มีโมเลกุลที่เชื่อมต่อกันและมีเหล็กโค้งงอพอดีโดยการดัดและผมสามารถมองเห็นได้เพราะแสงจากนี้สะท้อนเข้าไปที่เก้าอี้และมากระทบแก้วตาของผมทำให้ผมนั้นให้ภาพสะท้อนเป็นแสงเข้าไปในสมองและก็เกิดการประมวลตั้งแต่เด็กว่าสิ่งที่นั่งได้เรียกว่าเก้าอี้ก็เลยบอกว่านี่คือเก้าอี้เฮ้ยมันไม่ซิมเพิลนะเว้ยการไถ่บาปเช่นกันพระเจ้ามาตายไถ่บาปบนไม้กางเขนเพื่อไถ่คนบาป simple as that
แล้วพระเยซูคนเดียวสามารถนำเราข้ามเดสตินีไปอยู่กับพระเจ้าได้ยังไงพี่พระเยซูคนเดียวนะตายครั้งเดียวในอดีตปัจจุบันอนาคตให้คนทั้งโลกได้เลยเหรอพี่อยู่ที่ว่าศักดิ์หรือสถานะของคนที่ตายนั้นเป็นใครไทยลบกับพม่าอันนี้คุณเห็นภาพนะครับเราจะได้ข้ามเดสตินีไปด้วยกันไทยกับพม่าถ้าไทยลบกับพม่าแล้วไทยเนี่ยมีทหาร500,000 คนเนี่ยถูกจับไปเป็นเฉลยฝั่งพม่าแล้วต้องการดิวประกันตัวกันไถ่คนกันอยู่ดีฝั่งไทยส่งพ่อค้าขายลูกชิ้นข้ามไปเดี๋ยวอัวขอไถ่คน500,000 คนไถ่ได้ไหมครับไม่ได้แต่ถ้าส่งนายกไปเนี่ยจะได้สัก50,000ถูกไหมโอ้ถ้าส่งไปทางรัฐบาลเนี่ยผมว่าน่าจะได้สักโอ้โหน่าจะได้สัก400,000 คนแต่ถ้าส่งแบบI don't know คนสำคัญเนี่ย1 คนถ่ายได้เพราะศักดิ์เขาสูงกว่าพระเยซูตรัสคอนเฟิร์มในยอห์นบทที่18ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ที่มาเกิดบนโลกนี้แต่เราเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นกษัตริย์ที่ลงมาเกิดอย่างถ่อมใจไม้กางเขนเพื่อตายไถ่บาปให้เรานั้นได้รับการให้อภัยจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานเราเพื่อโลกผู้ใดที่เชื่อในเรานั้นก็จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระเยซูบอกว่าเราเป็นหนทางเราเป็นความจริงเราเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดจะข้ามเดสตินีไปได้นอกจากผ่านมาทางเราเราก็รู้อยู่ว่าบาปล้างด้วยบุญไม่ได้เราก็รู้มีใครไม่รู้บ้างครับพระเยซูเลยคอนเฟิร์มว่าพระองค์เป็นทางเดียวขมวดทุกอย่างโอเคอีกสุดท้ายก่อนจบแล้วทำไมเราถึงเข้าบ้านพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าบ้านพระเจ้าเป็นบ้านที่สะอาดยกตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมุติว่าวันนี้ผมขอไปพักที่บ้านพี่ชายคนนี้แต่บ้านพี่คนนี้รักสะอาดมากไม่มียุงเลยขี้จิ้งจกแบบเคลียร์หมดสะอาดมีเครื่องกรองอากาศแต่ผมเนี่ยเป็นช่างซ่อมรถไม่อาบน้ำมาแล้ว5 เดือนให้นอนไหมครับให้นอนไหมครับถ้าเรารักกันให้นอนไหมครับก็อยากจะให้นอนนะแต่ช่วยไปทำอะไรอย่างหนึ่งก่อนได้ไหมแชมป์ช่วยไปอาบน้ำก่อนบ้านพระเจ้าก็เช่นเดียวกันคุณแบกประวัติโชคโชนเคยต่อยคนเคยเถียงแม่เคยอะไรเข้าไปในบ้านพระเจ้าไม่ได้ฉะนั้นทางเดียวเลยคือดินสอต้องมียางลบปากกาต้องมีลิขิตคนทำผิดต้องมีพระเยซูโชคชะตาและดวงชะตาและเจ้ากรรมในเวรจะมาเพื่อแช่งคนบาปสาปคนจนปล้นคนทุกข์จุกกระจายตายอย่างเขียดแต่พระเยซูคริสต์ถูกส่งลงมาเพื่อช่วยคนบาปปราบความจนสนคนทุกข์ปลุกความตายกุดบายนรกบึงไฟพระองค์เข้ามาเพื่อไถ่คุณออกจากคำสาปแช่งพระองค์เข้ามาเพื่อไถ่คุณออกจากครอบครัวที่แตกแสลกขาดพระองค์เข้ามาเพื่อไถ่คุณออกจากโรคทางกรรมพันธุ์พ่อคุณเป็นมะเร็งไม่เคยดูบุหรี่ไม่กินเหล้าเป็นมะเร็งปู่คุณเป็นมะเร็งคุณไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งเพราะว่าความบาปนั้นหยุดอยู่ถูกไถ่แล้วในพระนามพระองค์พระโลหิตพระองค์นั้นล้างบาปให้กับคุณได้บาปล้างไม่ได้โดยเด็ดต่อบาปล้างไม่ได้โดยซันซิลแต่บาปล้างได้โดยพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าไม้กางเขนที่ถูกตรึงอยู่พระองค์นั้นรับเอาสิ่งต่างๆไม่ดีสิ่งปฏิกูลต่างๆไปไว้บนพระองค์ขยะในบ้านคุณก็ต้องทิ้งฉันใดบาปคุณก็ต้องทิ้งฉันนั้นบาปที่อยู่ในชีวิตของคุณถ้าเปรียบเหมือนขยะเก็บขยะไว้ในบ้าน5 เดือนมีหนูมีหนอนมียุงมีแมลงบ้านอยู่ไม่ได้ถ้าบาปคือขยะพระเยซูคือรถเก็บขยะและพระองค์นั้นเสด็จมาบนโลกนี้เพราะพระองค์นั้นทรงรักคุณทวนอีกรอบนึงนะครับออริจินเรามีที่มาคุณค่าของเรานั้นจะรู้ได้เมื่อเรารู้จักผู้สร้างของเราและกฎมาตรฐานศีลธรรมนั้นผู้ที่ชี้ขาดว่าใครดีชั่วได้ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นผู้ที่สร้างเราก็คือพระเจ้าและสุดท้ายแล้วเมื่อเรามีที่มาเมื่อเรามีผู้สร้างหลังจากโลกนี้ไปเราก็กลับไปคืนดีกับผู้สร้างเราทำยังไงล่ะครับถ้าเราเป็นคนบาปทำยังไงล่ะครับแม้ว่าเราไม่เคยโมยแต่เราเคยโลภอยากได้ของคนอื่นทำยังไงล่ะครับแม้ว่าเราไม่เคยไปนอนกับผัวเมียชาวบ้านแต่เราก็มีอารมณ์ทางเพศกับ God7 Blackpink พระเยซูบอกว่านั่นคือร่วมประเวณีไปแล้วพี่น้องครับผมจะบอกพี่น้องให้ฟังนะครับมันคงไม่มีใครครับมายืนพูดกับพี่น้องว่าเฮ้ยพระเยซูจริงพระเยซูรักแล้วก็รับเชื่อเถอะไปสวรรค์เถอะแล้วมันไม่ใช่มีทุกวันผมก็เลยหนุนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็อีกแล้ววันจันทร์ผมก็บินกลับกรุงเทพแล้วครับแต่อยากจะบอกพี่น้องว่าไหนๆเป็นโอกาสแล้วนะครับขอดูมือคนที่เคยทำบาปหน่อยครับผมมองไม่เห็นเลยครับขอไฟแบบดิมลงมาได้ไหมครับโอเคเอามือลงครับยกมืออีกรอบนะครับใครที่ไม่เคยทำบาปครับขอเชิญบนเวทีหน่อยครับเดี๋ยวผมจะมอบกระเช้าดอกไม้ให้แล้วขอกัดส้นตีน1 ทีครับคุณเก่งเหลือเกินครับนะครับฉะนั้นเนี่ยลองคอนเน็กกับผู้สร้างดูนะครับแล้วก็พระเจ้ารักคุณครับขอดูมืออีกรอบนึงใครเคยทำบาปครับขอดูมือหน่อยครับโอเคคนที่เคยทำบาปยกมือไว้
แล้วคนที่ฟังดีๆนะคนที่เคยทำบาปแล้วไม่เคยมีโอกาสสารภาพบาปแล้วไม่มั่นใจว่าถ้าวันนี้เดินออกไปหมาข้างร้านลูกชิ้นกระโดดกัดก้านคอตายแล้วไม่มั่นใจว่าเราจะได้ไปสวรรค์คนที่ไม่มั่นใจนะครับเอามือค้างไว้แต่คนที่มั่นใจแล้วเอามือลงแบบกูดีอะกูไปสวรรค์แน่นอนอะโอเคคนที่ไม่มั่นใจยกมือค้างไว้คนที่ไม่มั่นใจนะคนที่ไม่มั่นใจยกมือค้างไว้ข่าวดีนะครับพระเจ้ารักท่านและพระเจ้าบอกท่านว่าถ้าท่านยอมรับว่าท่านเป็นคนบาปและท่านรู้ว่าท่านไม่สามารถพึ่งพากำลังตัวเองได้และท่านร้องเรียกพระนามพระเยซูหรือว่า Final Sacrifice เข้ามาในชีวิตท่านชื่อท่านจะถูกจดอยู่ใน Destiny โลกนี้เป็นเหมือนแอร์พอร์ตเราไม่นอนในแอร์พอร์ตตลอดกาลวันหนึ่งก็ต้องบินไปประเทศอื่นเราก็อยู่บนโลกนี้วันหนึ่งเราก็ต้องตายวันหนึ่งเราวิญญาณก็ต้องทรานสปอร์ตออกไปมี2ประเทศที่จะไปมีนรกกับมีสวรรค์ถ้าคุณไม่ทำพาสปอร์ตตรงนี้คุณไม่ซื้อตั๋ววันนี้วันที่เครื่องออกแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ผมหนุนใจคุณพาสปอร์ตที่แท้จริงคือการไปสวรรค์ไม่ใช่บุญไม่ใช่ศาสนาแต่คือการมาเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าและสารภาพความผิดบาปของพระองค์ผมขอเสียงตบมือนะครับขอคนที่ยกมือค้างไว้นะครับขอเชิญคุณยืนขึ้นเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับเป็นกำลังใจครับขอเชิญคุณยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นคนที่ไม่มั่นใจว่าถ้าวันนี้เดินออกไปแล้วตายเนี่ยจะได้ไปสวรรค์ยืนขึ้นคนที่เชื่อว่าคุณไม่ได้มาจากพยาธิกายพันธุ์จากตัวเงินตัวทองแล้วมาเป็นคุณยืนขึ้นคนที่เชื่อว่าหลักศีลธรรมนั้นไม่สามารถมีมนุษย์เป็นผู้ชี้ขาดได้มีแต่พระเจ้านั้นยืนขึ้นและยกมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ด้วยกันยกมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์นะครับขึ้นศาลเวลาคุณจะรับการอภัยโทษเนี่ยนายสิทธิโชคแกไปปล้นของที่เซเว่นมาหรือเปล่าถ้าเราบอกว่าศาลบอกสารภาพไหมสารภาพได้การยกโทษนะกูพูดในใจมีอะไรบ้างศาลโลกยังต้องพูดแล้วต้องมีวิดีโออัดไว้เป็นหลักฐานว่าคุณมอบพระเจ้าก็อยากคุณสารภาพจากหัวใจว่าคุณเคยทำบาปเหมือนกันหลับตานะครับแล้วยกมือขึ้นสู่ฟ้าเสียงดังฟังชัดนะครับพูดตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้าจุดกำเนิดของลูกเจ้าของสวรรค์พระเจ้าข้าลูกยอมรับว่าลูกเคยทำบาปลูกเคยคิดผิดทำผิดวันนี้ลูกขอโทษขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ลูกได้รู้ว่าลูกไม่ได้มาจากลิงว่าลูกมีพระเจ้าที่บริสุทธิ์และรักลูกลูกขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ไถ่บาปเข้ามาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าหลังจากลูกตายไปลูกไม่อยากตกนรกแต่ลูกจะไปสวรรค์เดสตินีของลูกจุดหมายปลายทางของลูกคือกลับไปอยู่ที่แสงแรกที่แหล่งชีวิตดอกไม้ในใจกันจะกลับไปทาบกับต้นไม้อีกครั้งหนึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลูกขอเชิญพระองค์ลงมาประทับในลูกให้ลูกร้อนใจร้อนรนอยากอ่านความจริงอยากเข้าไปร้องเพลงบอกรักพระองค์ในคริสตจักรลูกรอดแล้วด้วยความเชื่อลูกสัญญาว่าลูกจะติดตามพระองค์พระเยซูคริสต์ไปจนวันตายช้างมาลากพันตัวก็ไม่ไปเงินมาซื้อ100 ล้านก็ไม่เปลี่ยนใจวันที่ลูกลำบากจนหนทางทุกข์ไม่เหลือใครและวันที่ลูกร้องไห้และประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเวลาใดลูกจะอธิษฐานถึงพระเยซูถึงพ่อของลูกถึงบ้านที่แท้จริงของลูกพระเจ้าข้าลูกรักพระองค์ผู้สร้างข้ารักพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนปรบมือดังๆยืนไว้นะครับยืนไว้นะครับยืนนะครับพี่น้องยินดีด้วย